ก๋วยเตี๋ยวโลดมาเร็วครับขนมจีบก๋วยเตี๋ยวโลดซื้อมาแล้วก็เหลืองปะเดี๋ยวจะรีบไปซื้อบิ๊กซีดูเหมือนไม่แข็งแรงเลย นิ่มมาก